นี้เรามาตกที่ใหม่นะครับมาเริ่มอ่อยใหม่พากันเข้าครับทุกคลิปนี่นะครับปลายคุยอีกตัวครับนี่ครับผมปลายคุดคือถ้าเราจะเปลี่ยนหมายตกนะครับเราก็ต้องอ่อยอยู่ตลอดครับเพื่อให้ปลาเข้าก็เป็นปลายคุดไซส์สวยอีกตัวครับนี่ครับผมก็อ่อยเหมือนเดิมครับอ่อยไปเรื่อยปลายคุดวันนี้ค่อนข้างห่างตัวครับฝูงไม่จับฝูงใหญ่ดูครับเอ้ยเข้าหินโอ้ขาดโอ้โอ้ขาดโอ้เรียบร้อยครับขาด พลาดครับพลาดไม่ได้ตัว
โอ้ยกัดหัวเละเลยกัดหัวพี่เลยครับอุ๊ยโอ้ยนี่ครับนี่ครับปลายโคลิกตัว